นี้เรามารับซินเวียมารับ S15 ครับก็เดี๋ยวหยุดส่งการเอาไปใช้ก่อนเดี๋ยวรอของครบแล้วค่อยเอากลับมาอีกทีนึงใส่ไอ้นี่ละคอพวงของเอเลโวให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ของทาง Masterpiece ไปให้แล้วนะครับอันนี้คือท่อไทเทอันใหม่แล้วก็นี่ถังพักน้ำใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปเช็ดอีกทีหนึ่งใส่ตรงฝาปิดไอ้นี่ไปแล้วนะครับครอบคอยค่อยดูแบบดูดีขึ้นหน่อยดูแบบเต็มๆแล้วก็อันนี้ฝาปิดน้ำมันเครื่องเดี๋ยวพี่ก็บอกว่าไอ้ตัวนั้นให้เราไปใส่เองไปตั้งให้มันตรงๆนี่นะครับของ Masterpiece ก็จะมีชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้อันนี้นะครับนี่แล้วก็นี่ฝาปิดคอยแล้วก็นี่น้ำมันเครื่องเป็นไทเทเนียมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเอารถกลับบ้านเห็นพี่แม็กบอกควันหายแล้วเดี๋ยวลองขับดูก่อนคือที่มันมีควันเพราะว่าไอตัวแหวนโทโบมันรั่วก็เลยจัดการไปเปลี่ยนแหวนโทโบอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไอตรงที่น้ำมันหนาแกเปลี่ยนแล้วแต่ว่าแกบอกลองไปใช้ดูก่อนถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรเดี๋ยวค่อยเข้ามาแต่จริงๆเดี๋ยวเราต้องเข้ามาอยู่แล้วแหละเพราะว่ามาเปลี่ยนโทโบเดี๋ยวตอนนี้ที่แน่ๆนะครับเฟืองท้ายไม่น่าหอนแล้วเพราะว่าพี่แม็กแกเปลี่ยนเฟืองท้ายให้แล้วเฟืองท้ายอันเก่าเรามันไปแล้วพี่แม็กก็ลองแล้วบอกว่าหายแล้วสำหรับเฟืองท้ายจากที่ได้กลิ่นเหมือนน่าจะไม่รั่วแล้วพอโทโบรั่วมันจะมีกลิ่นมันกลิ่นท่อหน่อยๆนะครับตอนนี้มันไม่มีแต่ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีเดี๋ยวโทโบลูกนี้คงปล่อยขายครับก็กำลังมุ่งหน้าไปอิจิบันเอนจิเนียริ่งนะครับก่อนสงกรานต์วันนี้เดี๋ยวนัดไปทำรถจริงๆอาจจะนัดกันตั้งแต่บ่ายแล้วแต่ว่าทางอิจิบันบอกว่าขอมาสัก4 โมงได้ไหมเพราะว่ามันร้อนตอนนี้มันร้อนมากนะครับดูดิผมต้องใส่แบบแขนกุดแล้วอ่ะมันร้อนจริงต้องยอมครับเดี๋ยววันนี้จะเป็นการสแกนนะครับส่วนที่เราจะทำต่างๆในเครื่องมือพวกนี้มันค่อนข้างที่จะสะดวกเราสามารถที่จะแบบอีกหน่อยอะไหล่เดิมที่มันหาเบิกยากๆเนี่ยมันสามารถที่จะสแกน 3D แล้วก็ผลิตขึ้นมาได้นะครับหวังว่ารถจะไม่ติดนะเพราะวันนี้บางคนก็เริ่มออกต่างจังหวัดกันแล้วเขาสแกนเสร็จเร็วใช่ไหมเราจะได้เผื่อมีรถไว้ขับเที่ยววันหยุดอะไรเงี้ยเผื่อจะแบบถ้าไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยเนาะแต่ก็คงอาจจะไปต่างจังหวัดแหละครับเดี๋ยวดูก่อนฝั่งมุ่งหน้าไปครับขับกันนี้ก็จะมีFC เปิดกระจกมาถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวดูทางขึ้นกันเดี๋ยวให้พี่หมีช่วยดูดีกว่าทางขึ้นโหดอยู่ตอนนี้เรามาถึงกันที่อิจิบันเอนจิเนียริ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอให้เครื่องเย็นลงซะหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยแล้วก็จะมาเริ่มสแกนกันนะครับดีนะนัดสงกรานต์เพราะอะไรปะรถไม่ติดขับชิลเลยอะถ้ามาวันธรรมดานะเส้นนวมินทร์ผมว่าไม่ต้องคุยเลยไม่ต้องสืบโดยเฉพาะขากลับมาคุยก่อนว่าจะทำชิ้นไหนบ้างครับหลักๆก็น่าจะวาล์วโคเวอร์รางหัวฉีดท่อ ID ได้เห็นว่าจะทำนี้เพราะของเจก็มีของเจเขาก็ทำที่คิดออกก็น่าจะประมาณนี้ก่อนอาจจะตัวปลดฝากระโปรงนี่เพราะว่าถ้าคอน้ำมันต้องมีชิ้นนี้เป็นเซตด้วยอาจจะทำเป็นเซตเดี๋ยวดูว่าอันนี้มันจะสแกนได้หรือเปล่านะครับทำเป็นที่ปลดฝากระโปรงเร็วเผื่อของ SA เขาทำแล้วก็อเมริกาก็เตรียมจะสั่งได้นะเดี๋ยวเขาจะถอดฝากระโปรงไปก่อนเพราะเดี๋ยวจะสแกนไอ้ตรงที่เปิดฝานะครับเขาเรียกที่แบบถอดฝาเร็ว CNC ให้กับเราใช่ไหมครับเราก็ชอบสีของบิลเลตอยู่แล้วสี CNC ก็เลยลองถามเขาดูว่ามีวิธีไหนที่จะทำให้มันแบบว่าดูแลรักษาที่มันง่ายขึ้นนะครับเขาบอกว่าก็คือไปอโนไดซ์เป็นเหมือนเคลียร์นะครับเคลือบเข้าไปนั่นเองมันจะเป็นสีเดิมปกติที่นี่เขาจะมีอโนไดซ์ทำสีอยู่แล้วอะไรเงี้ยไปดูมันจะทำเหมือน EG เราได้ไหมแต่ข้างในมันก็มีน็อตถอดนี่นาก็สามารถทำเป็นฐานได้แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะ
นี่เขากำลังเริ่มแปะไอ้นี่ครับไอ้ตัวสติ๊กเกอร์สแกนนะครับเขาบอกว่านี่หมีชอบวิวนี้ครับให้หมีถ่ายรูปรถวิวข้างหลังเป็นวัดแล้วพอดีเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้เขามีแผนอยากที่จะแบบทำกำแพงที่โรงงานให้มันแบบเป็นกราฟฟิตี้อะไรอย่างเงี้ยจะได้ดูสวยเวลาแบบตอนแรกเขาจะให้เข้าข้างในผมว่าถ่ายตรงนี้สวยผมชอบเป็นวัดดิอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเครื่องเหมือนม็อกอัพเอาไว้นะครับไว้สำหรับใส่พวกพาร์ทเนี่ยคอน้ำที่เขาทำเป็น CNC ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นี่ก็จะเป็นฝาที่เขา CNC แต่นี้เขาเอาโนไดไปแล้วนะครับที่นี่หลักๆเขาจะเป็นพวกเครื่อง JC ซะเยอะนะครับตอนนี้เราก็รอเขาติดสติกเกอร์ก่อนนะครับเป็นที่ใหม่นะครับที่ใหม่แกย้ายมาอยู่แถวนวมินทร์60นะครับก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเรามากเท่าไหร่นักนะครับตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะพอสมควรนะครับมาเริ่มทำพวกเกี่ยวกับ CNC ต่างๆนะครับแล้วก็มีเหมือนเดิมด้วยพวกหัวฉีดอะไรก็ยังทำอยู่แล้วก็พวกโทโบอะไรเงี้ยทางอิจิบันก็ยังทำอยู่หลักๆเนี่ยตลาดของเขาคือจะส่งออกเมืองนอกโดยเฉพาะอเมริกาอีกเช่นเดิมนะครับแล้วก็ประจวบเหมาะกับพอดีเลยตอนปีนี้ซินเวีย S15 เอาเข้าที่อเมริกาได้ก็เหมือนรถเราตอนนี้ก็เป็นรถแบบว่าที่ไว้สำหรับขึ้นแบบนะครับเครื่องตระกูล SR ต่างๆตั้งแต่คราวที่แล้วที่เพิ่งไปเอาของจากทาง Masterpiece มานะครับวันนี้เราก็มากันที่อิจิบันเพื่อที่เขาตอนนี้เดี๋ยวรอสแกนค่อยๆเก็บห้องเครื่องกันไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับจริงๆคันนี้ไม่ได้กะว่าจะเป็นห้องเครื่องสำหรับโชว์อะไรมากมายนะครับแต่ตอนนี้ทำไปทำมามันเริ่มที่จะแบบไอ้นี่แล้วแกแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้ามาอีกทีคือตอนที่เขากำลังแบบเหมือนดีไซน์แล้วก็ทำการผลิตอะไรประมาณนี้ค่อยมาอินสตอลกันอีกทีนึงหรือมาใส่กันอีกทีนึงแคมเพิ่งมาถึงบ้านแล้วยังไม่ได้โชว์เพื่อนๆได้ดูกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอเทอร์โบมาเดี๋ยวเทอร์โบมาแล้วก็ของทันนี้เสร็จก็น่าจะเข้าอู่พี่แม็กอีกรอบน่าจะพอดีช่วงหน้าฝนเนาะเราจะได้แบบช่วงนั้นเราก็ไม่ค่อยอยากขับอาจจะให้พี่แม็กทำนู่นทำนี่ไปแล้วก็จูนอีกรอบนึงคิดว่าน่าจะขับดีขึ้นนี่ขนาดแบบไปแก้รอบนี้ผมว่าขับดีกว่าตอนเชียงใหม่เยอะเลยพอพี่แม็กแกเปลี่ยนไอตัวแหวนนะครับโทโบมันเขาเรียกว่ามันหลวมทำให้น้ำมันรั่วมันก็เลยเป็นควันอย่างที่เราเห็นตอนนี้ไม่มีละนี่ก็แปะเรียกว่าทั่วห้องเครื่องไปเลยนะครับคิดว่าน่าจะแบบสแกนทั้งห้องเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแบบมาสแกนแยกชิ้นตั้งหากห้องเครื่องเราโคตรเซอร์เลยมาจากอู่ไม่ได้ล้างเลยเดี๋ยวเขาจะเริ่มสแกนแล้วนะครับติดโคตรเร็วเลยโตแบบไทยแลนด์ It starts to scanning No, this one is a calibration because we're scanning in the daytime and there is no shade, so we need to calibrate. ไม่ว่าจะอะไรก็ต้องสแกน Aero Part หรืออะไรต่างๆแกนหมดครับช่วงนี้รู้สึกยังสว่างไปนิดนึงครับเดี๋ยวพาทัวร์ก่อนพาทัวร์ให้ทุกคนรู้จักช็อปก่อนWelcome to Ichiban Engineering. My name is Alon and I'm gonna take you on a tour. Last time was a very long time ago. Right now we have few services like 3D scanning, reverse engineering, modeling, manufacturing, 3D printing and more. Still do turbo? Oh yeah, we're still doing turbochargers, fuel injectors, fuel rails, exhaust manifold, billet intake and many more. Okay, so here we have a 3-axis machine. On the machine right now there is a 1JZ VVTi cover. This one is a 2J. It's 2J. Been anodized already. To machine the bottom, which is here, you have the holes for the bolts that you screw the baffle plates. As you can see here, 2JZ intake VVTi, OEM gasket from Toyota. You can see the finish is really smooth and nice. You can use a TRD oil cap. You can put an AN10 fitting. You can put the OEM coil cover. So this one is raw machined and you can use the OEM coil cover, OEM valve cover, This OEM valve cover, Ichiban billet valve cover. ใหญ่โตกว่าเดิมเยอะนะครับ And what about this? The big Okay, big so one. this one is a 5-axis machine. Most CNC shops in the world don't have 5-axis. Many do have. That you have the table that can tilt both directions. You can do 90 angle degrees, which allows you to drill holes. Another thing this machine does, can also tilt. Can tilt and spin. So you can get more operation done
Your intake that we're gonna make is gonna be on this machine. On this machine. Yes. The valve cover is The valve cover, 3 axis. 3 axis. Intake is very hard to do. It's not hard, it just take more time, but it's gonna be nice. Now, what product you have in Ichiban Engineering now? I'll show you. ยังทำโทโบอยู่นะครับ แต่โปรดักต์เขามีหลากหลายมากขึ้น So this one is the back plate for JZ, like 1 JZ and 2 JZ. It's for a water pump delete. You have the O-ring goes here. We have a lot of JZ parts mostly, yes, but we also make RB, SR, Evo parts and K series and more. So this one been polished. It's a 2 JZ VVTi valve cover. Oh, I love this color. That's raw machined and it's been polished. You can see yourself. Say hello. Yeah. It hard to keep it look like this. No, you can just wipe it with like water or brake cleaner. Really? Yeah. Wow. I So love this is the exhaust side and you have the intake side. This set specifically, we still need to clean it, almost ready to ship to the customer. In this case, this one goes to the US. It's a 7M GT. You have a customer. Yeah, we have mostly in the US. Also in Europe some. Stainless billet exhaust flanges. อันนี้มันจะเป็นแบบเหมือน It's not laser cut, it's CNC machine. CNC machine อันนี้มันจะเหมือนแบบเป็นหน้าแปลน header. Yeah, for header. This one is an R35 coil bracket for 1 JZ, 2 JZ. We also have for Evo. Aluminium parts can be anodized to any color. Usually we don't charge extra. This one is for Evo 4G63. For Evo. Titanium anodized. Still have fuel rails. In this case, this one is for the new Yaris GR. It's not new anymore, but it's still quite new. The OEM sensor, inlet, outlet, we have both ports. You can block it off. Anodized red, anodized black, 3-cylinder. This one is an Evo fuel rail. This one is for RB26, as you Skyline GTR. The customer can choose the design. They can choose the design and we can customize upon request. What is the original color? The original from the CNC, it depends on the finish, but okay, this one is raw machined, which is it came out from the CNC like that. But this one is also raw machined. It depends what kind of tool you're using, what speed, and more setting. Billet valve cover for a Myvec engine, which is Evo 9. Again, uses the OEM gaskets like our JZ billet valve covers. พาชมโปรดักต์เสร็จไม่ไหวร้อนครับ เล่นเกมแป๊บนึงช่วงพักเล่นเกมแม่งร้อนจริง In addition to what we make is this billet timing cover for RB26. It can be installed on an RB25 as well. We can do it with custom logo RB26, RB28, 30, 32 or whatever the customer wants. We also make these, which is like a cast merge for an exhaust manifold. 6-to-1, which is like 6-cylinder to a V-band. We also have T4. You can see the inside is very nice. We also have like T3, T4, T4 twin scroll, stainless steel, CNC machined. We also have V-bands. band For wastegates or turbos, Precision, Garrett, our own and more. มีหลากหลายที่เกี่ยวกับพวกแบบโทโบเกี่ยวกับของแต่งรถ This is another piece that we make. It's an adapter for an electronic throttle. We have mostly for Honda, but we keep developing for more very nice piece. Throttle like 74 and 82. Another version. This one is a relocation cam housing, cam sensor housing for an Evo. Originally, the sensor would sit towards the exhaust, but we made one that flips the sensor so it doesn't get ruined as it is. Nice piece, fairly simple, O-ring.
This is used in drag cars or drift cars mostly. It's a JZ upper water neck. Simple. You can put a temperature sensor, whatever you want. 1 JZ, 2 JZ, billet lower water neck. Can be anodized in any color. We have two versions. One is an AN20 OEM style hose, or you can put in an ORB fitting, so it's 2-in-1. Very nice piece. Oh wow. Now you have a lot of product in here. Yeah, quite a lot. It may seem small, but we have a lot of products. Yeah, we have a lot of JZ products, Evo products, some for Honda, RB, and we keep developing. Honda is K series. K series and B series mostly. Oh. We have fuel rail for D series, but we can develop more parts if someone wants. If someone wants your part, how can they order your part? Mostly through our website and also our Facebook page or Instagram. They can send us a message or go to the website. So here we have some parts that we scanned. So basically we take a part, in this case a valve cover for a Viper. Dot Viper. Yeah, a friend in Canada sent us this and he wants us to make him a billet valve cover. So we 3D scan, we model, and we machine all in one. An Evo cam gear, we scanned it, reverse engineer, and machine. We have a RB head, another RB head, 2 JZ GE valve cover that we scanned, reversed, and made. The customer send it to you? Yeah, some parts customers send it to us, some parts that we want to develop, we just purchase and scan. For example, this one is an Evo 10 valve cover that we're working on, a Subaru intake manifold. Previously you saw the 7M cover, this one is the OEM cover. Now you can do everything. Basically we can do everything, yeah. If not by us, then we can outsource someone to help us with. So this is my baby. It's 6061 T6 aluminum. We get it cut to size that we wish. And from this, we make parts. Like example, the 7M valve cover. Or 2 JZ valve cover, 1 JZ valve cover. Pretty heavy. Can exercise. Wow. Yeah, that's the raw material. That's how we get it. Cut to pieces. Okay, I think it's time to scan. Time to scan. Okay. Time to scan. Let's do it.หลังจากที่พาเพื่อนๆนะครับไปทัวร์โซนของโรงงานที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักอิจิบัน Engineering กันมาตั้งแต่เมื่อสมัยตอนทำน้ำส้มแล้วแต่ว่าตอนนี้เขาย้ายที่ใหม่มาแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมนะครับแถมมีพวกโปรดักต์มากกว่าเดิมด้วยก็คล้ายๆเดิมอีกแล้วนะเหมือนกับที่เราไปทำคือส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ทำโปรดักต์เพื่อที่จะส่งออกไปอเมริกาเพราะว่าจริงๆตอนนี้เครื่องมือของบ้านเราเนี่ยเรียกว่าถึงหมดแล้วนะถ้าเราไม่ได้แบบติดแบรนด์ติดอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะทำพวกอะไหล่หรือของแต่งต่างๆในบ้านเราได้แล้วเนี่ยรถเราก็คือทั้ง2คันเนี่ยเหมือนแบบถ้าใครมีงานฝีมืออะไรที่แบบว่าเราสามารถที่จะมานำเสนอมาใส่ในรถเราได้เนี่ยคุณภาพคุณภาพมันต้องได้เนาะเราก็จะนำมาใส่ในรถเรานะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ชอบคัสตอมแล้วก็ไม่ได้ยึดติดกับเรื่องแบรนด์มากนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ถึงแม้ว่าเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่อยู่ในไทยมานานนะครับแล้วก็ทำการแบบส่งออกเพราะว่าบางทีบางอย่างในไทยก็อาจจะใช้บ้างหรือไม่ได้ใช้บ้างนั่นเองนะครับเพราะบางทีถ้าเข้าใจอย่างบางชิ้นส่วนบ้านเราอาจจะชอบของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่คือทั้ง2คันเราไม่ติดก็เรียกว่าโชว์งานฝีมือกันไปแอรอนกำลังสแกนอยู่นะครับตาเริ่มมืดลงหน่อยแล้วค่อยๆสแกนนี่คือสแกนทั้งห้องเครื่องเลยนะตอนนี้ก็ให้แอรอนเขาค่อยๆสแกนไปนะครับแอรอนบอกสแกนก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องดีไซน์เรื่องตัวสีหรืออะไรแบบเนี้ยค่อยมาคุยกันทีหลังได้โปรดักที่เขาพาชมนะเราชอบแบบโพลิสว่ะ คือตอนแรกที่เราคือคันนี้ตั้งใจท
ที่อยากจะแบบเหมือนแนวแบบโพลิสอยู่แล้วเพราะว่าเห็นรถพี่เฮงก็อยากทำตั้งแต่แรกแล้วเราไม่คิดว่าแบบจริงๆแบบเนี้ยพอเขา CNC เสร็จเราทำโพลิสได้ตอนแรกเรากะว่าจะเป็น CNC เสร็จแล้วก็เหมือนเคลียร์ทับไปมันก็จะเป็นชิ้นงานตัวนั้นแต่ว่าจริงๆอารอนบอกถ้าเสร็จแล้วเรามาดูชิ้นงานอีกทีว่าจะโพลิสหรือว่าจะเป็นแบบเดิมแล้วพ่นเคลียร์ทับเหมือนชิ้นงานเดิมมันจะด้านกว่านิดนึงนะครับพอเป็นโพลิสมันจะเงาเดี๋ยวเราค่อยๆดูว่าจะเป็นเวไหนแต่ถ้าเป็นเวเงาคิดว่าไม่น่าจะดูแลยากนะที่เคยคุยกับพี่เฮงเดี๋ยวต้องมานั่งดูอีกทีนึงเอาชิ้นส่วนอื่นไปทำเล็กๆน้อยๆนะให้มันดูเข้ากันแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนฟิตติ้งใหม่นะครับเปลี่ยนสายฟิตติ้งเปลี่ยนอะไรให้มันเป็นแบบมีดำบางส่วนแล้วก็เป็นเงาอะไรประมาณนี้คือคันนี้เราจะให้เป็นอีกเวนึงจากคันส้มเป็นห้องเครื่องดำไปแล้วคันนี้อยากให้แบบเป็นโทนสว่างบ้างเอาจริงพอพ่นดำไปผมก็ยังไม่ถึงขนาดแบบชอบเท่าไหร่มีความรู้สึกว่าตอนที่พี่แม็กเคยเอาฝาสีฟ้ามาใส่ผมมีความรู้สึกผมชอบที่เป็นโทนสว่างมากกว่านะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวแต่เชิงดีนะป่าเวลานี้ถ้าเรามากันตอนบ่ายนะน่าจะร้อน น่าจะใช้เวลาพอสมควรนะครับช่วงนี้มันร้อนมากอะยอมจริงบางทีใครแล้วที่ไปเอาของมาอีกกลับไปบ้านนี่สลบแล้วอะคือก็ระวังฮีสโตรกกันด้วยนะครับคือเราก็มาคลุกคลีอยู่กับอู่แล้วก็สงสารช่างกันนะวิ่งทึ่งเลยบางทีช่างเขาทำงานกันได้ยังไงอากาศแบบนี้รถดิฟนะครับของอิจิบันจริงๆทางอิจิบันเอนจิเนียริ่งเขาจะชื่นชอบดริฟต์เป็นพิเศษเมื่อก่อนก็ทำรถดิฟจริงๆข้างในตรงนู้นก็ยังมีแบบว่าเก็บไอ้คันเคซิด้าที่เราเคยนั่งในคลิปก่อนหน้านี้แต่ว่าตอนนี้ยังขับไม่ได้ก็จะเป็นพวกอะไหล่ที่เขาเก็บเอาไว้นะครับบางทีที่อย่างที่บอกถ้าที่เขาโชว์ให้ดูถ้าลูกค้าต้องการพิเศษแล้วสามารถส่งพาร์ทมาได้เนี่ยเขาก็จะทำให้นะครับแต่ถ้าไม่มีจริงๆแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอยากไอ้อันที่เขาอยากเหมือนว่าอยากจะ develop นะครับเขาก็จะไปซื้อมาอย่างพวกเครื่อง RB20เครื่องอะไรต่างๆนะครับเห็นจะมีอยู่ตรงนู้นนะแกก็จะซื้อพวก J พวก RB20 พวกเครื่องแปลกๆเนี่ยเพื่อที่จะมาทำพาร์ทนะครับก็เกิดเพื่อนๆคนไหนที่สนใจพวกอะไรอยากจะคัสตอมอยากจะอะไรก็สามารถติดต่อจิบัน Engineering ได้นะครับเข้าไปที่แฟนเพจ IG หรือแม้แต่เว็บไซต์แต่เว็บไซต์น่าจะเป็นโชว์ของที่ตอนนี้เหมือนเขาสามารถที่เขาทำไว้แล้วดีกว่าเป็นพวกโปรดักที่เขาทำเอาไว้แล้วอย่างที่เขาไปโชว์ให้เราดูนะก็สามารถเข้าไปเลือกชมไปใช้สอยกันได้นะครับเดี๋ยวนี้มัน CNC ตอนนี้มันมีหลายแบบเครื่องมันมีหลายแบบเมื่อก่อนมันอาจจะเป็นการกัดที่เห็น texture ชัดๆแต่เดี๋ยวนี้มันจะเริ่มเป็นแนวแบบสมูทกว่าเดิมแล้วคือมันก็เป็นทางเลือกเนาะอีกหน่อยอนาคตมันพวกของเดิมโรงงานเนี่ยมันก็จะเริ่มเก่านะครับแล้วก็จะเริ่มมีความไม่สวยหรืออะไรเงี้ยงานคัสตอมพวกนี้มันก็เลยเข้ามาทดแทนอนาคตที่คุยกันไว้นะเห็นเขาก็อยากที่จะทำพวกแบบเหมือนไม่ใช่เป็นบิลเลตอย่างเดียวด้วยนะครับจะเป็นพาร์ทที่จะแบบทดแทนแบบจาก OEM เลยอะไรเงี้ยอย่างพวกเสื้อสูบนะอะไรพวกนี้ซึ่งอนาคตต้องเข้าใจแหละว่าในเชียงกงอย่างที่เราพาเพื่อนๆไปดูอะไรหรือรถเนี่ยมันไม่ค่อยมีเข้ามาแล้วพวกเครื่อง J เครื่อง SR หรือ K โอเค K อาจจะยังเยอะแต่พวก J RB SR เนี่ยมันน้อยนะครับทำให้เขาอาจจะต้องไปหาโรงงานเพราะว่าตอนนี้เขามีโน้ตฮาวเขาสามารถสแกนพวกเครื่องยนต์แบบเรียกว่าเหมือนจริงทุกอย่างแล้วถ้าสามารถทำขึ้นมาได้มันก็จะเป็นอะไรทดแทนในอนาคตที่อนาคตว่าเจจะหมดไปก็อาจจะไม่เสมอไปนะครับเพราะว่าสามารถผลิตขึ้นมาใหม่ได้แต่ราคาเราไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันแล้วกันเนาะว้าว Okay, so we have your engine bay here, and as you can see, we have the position of the intake that we're gonna make for you, along with the fuel rail, valve cover, water neck, and we'll see what else. โคตรเจ๋งเลยเห็นแบบคือเป็นเห็นทั้งห้องเครื่องเลยคันนี้จะเลือกสามารถทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย We need that to scan your car, so we have the position. Yeah, that's why we scan it. โอเค Nissan. นิสสันอยากแบบปลดเร็วบ้างเผื่อค่อยๆเก็บห้องเครื่องแล้วห้องเครื่องสวยจะได้แบบโชว์กับเขาได้บ้างนะครับอ๋อนี่พอมืดแล้วยิ่งสแกนเร็วนะเห็นชัดชัดเลยนี่คือขั้นตอนนี่แหละครับตัวถอดฝาเราก็คุ้นๆอยู่แล้วนะครับการสแกนก็เหมือนตอนที่พี่บอมเขาไปสแกนที่อเมริกาเนาะที่บาร์เตอร์กลาดแต่นั้นเป็นสแกนพาร์ทอันนั้นหนักกว่านั้นต้องทั้งคันอันนี้เราแค่เอนจินเบย์อย่างเดียวห้องเครื่องครับ
ทุกอย่างเสร็จมันก็จะเป็นธีมเงานะเราก็จะมาค่อยๆไล่เปลี่ยนอันไหนไม่เรียบร้อยอาจจะเปลี่ยนเป็นธีมเงินให้หมดอันนี้ผมว่าถ้าผมไม่ซีเรียสตรงสติ๊กเกอร์ผมจะอันนี้หมดละเอาไปชุบให้เป็นธีมเดียวกันแล้วก็พวกฟิตติ้งก็อาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นสีเงินอะไรอย่างเงี้ยสายเป็นสีเงินแทนมีดำไม่กี่ชุดอะไรอย่างเงี้ยเป็นดำเงินแล้วก็มีสีอื่นแซมเล็กน้อยบางๆนะครับให้เป็นโทนสว่างเพราะว่าอนาคตเดี๋ยวเราถ้าเราเปลี่ยนล้อเราจะเปลี่ยนเป็นล้อเงาอยู่แล้วไงแต่ว่าก็ท่านี้กันไปก่อนพอมีความรู้สึกพอเป็นฝาดำแล้วยังแอบขัดใจ แล้วอนาคตก็ดูแล้วนะครับหม้อน้ำ ARC นี้น่าจะเอาออกแล้วก็อาจจะให้ Workwell ทำดีกว่านี่แบบพวกแผงพัดลมมันก็เป็นแบบรุ่นเก่าอะโบราณอาจจะเนี่ยแหละเดี๋ยวดีไซน์อะไรกันใหม่ทำกันใหม่ให้มันสวยกว่านี้แล้วก็ที่ขัดใจคือตรงนี้ยังไม่มีเวลาทำสักทีเลยนะครับจริงๆถ้าเก็บตรงแอร์ตรงนั้นได้ก็ถือว่าคันนี้ก็โอเคแล้วนะในระดับหนึ่งแล้วพอไปวัดไปวาได้แล้วขั้นตอนที่ลำบากที่สุดคือเก็บแม่เหล็กแกนข้างเดียวก็ได้ อ๋อเหรอ เพราะว่าบอกผมว่าเซฟก่อนไง อ๋อเซฟกว่า ฟิปได้ไงพี่แต่ว่าอีกข้างหนึ่งก็เซฟไว้ดีกว่า สแกนทั้งหมดดีกว่า ใช่พี่ เผื่อไว้ด้วยแหละ ใช่ พยายามให้ได้ทุกจุดเท่าที่เป็นไปได้ ตอนนี้เขาก็สแกนใกล้เสร็จแล้วอีกหนึ่งเหตุผลที่ต้องสแกนเพราะว่าจริงๆอ่ะเขามีพวกอะไหล่ของ SR อยู่แล้วนะครับพวกฝาครอบวาล์วพวกอะไรเงี้ยแต่คือมาสแกนห้องเครื่องโดยรวมเพื่อที่จะดีไซน์โปรดักต์กับห้องเครื่องอีกทีเพื่อความชัวร์นั่นเองนะครับมันจะสามารถแบบฟลิปได้แล้วก็เลื่อนตำแหน่งสมมติว่าไอตัวตอนเนี้ยของเราอ่ะมันจะมีตัวท่อเดินมันติดกับตัวเทอร์โบก็อาจจะขยับไปหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันไม่กระแทกกันอะไรเงี้ยมันก็จะดีกว่าคือมันด้วยเทคโนโลยีในสมัยนี้นะตัวสแกนนี่ก็ไม่ได้ถูกๆนะก็เดี๋ยวรอมาชมกันอีกทีเดี๋ยววันนี้สแกนเสร็จก็คงเอารถกลับบ้านแล้วก็รอมาที่นี่กันอีกทีมาพูดคุยเรื่องดีไซน์แล้วก็มาดูขั้นตอนที่เขาแบบผลิตให้กับเรานั่นเองนะครับ See my finger? But I have to delete your finger. I'm sorry. Bye finger. คือแบบเห็นข้างในเลยขนาดเราไม่ได้ถอดแก้มนะแต่เขาเห็นดีเทลน็อตเบอร์ข้างในเลยว่าเป็นเบอร์อะไรอะโดยที่ไม่ต้องถอดแก้มเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ในการสแกนเสร็จแล้วเอาจริงสแกนไม่ได้นานเลยนะครับสิ่งที่นานที่สุดคือรออากาศมันหายร้อนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือพอเรามาสแกนข้างนอกเนี่ยมันทำให้สว่างเกินไปสแกนยากเขาเลยรอให้มันมืดหน่อยแล้วค่อยเริ่มนะครับอีกอย่างตอนแรกปกติเขาจะสแกนทางด้านในข้างในมันจะมืดกว่าแต่ไม่ไหวจริงๆเนาะข้างในแบบคือร้อนมากคุณแอรอนบอกว่าวันนี้ขอมาเย็นๆหน่อยครับไม่งั้นตายแน่ๆ เขาอยากให้ถึงหน้าหนาวเร็วๆก็เลยบอกมีหน้าหนาวที่บ้านเราแต่ก็โอเคนะครับก็วันนี้ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ขับซีนวีของเรากลับบ้านช่วงปีสงกรานต์ถ้าไม่ได้ไปไหนก็อาจจะมีรถขับเล่นแล้วเพราะว่าพี่แม็กบอกให้ใช้ไปก่อนแล้วค่อยเข้ามาทำกันอีกทีตอนที่เนี่ยพวกของเสร็จครบก็ก่อนที่ของจะเสร็จครบเราก็น่าจะมาตามกันอีกนะครับว่าตอนดีไซน์เป็นยังไงแล้วก็ขั้นตอนในการผลิตเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆก็ได้เห็นโปรดักต์จากทาง Ichiban Engineering เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เรียกว่ามีหลายตัวมากๆนะครับให้ได้เรียกว่าเลือกใช้กันนะครับคือตอนนี้หลักๆแล้วเขาส่งไปอเมริกาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าอย่างที่ฝั่งนู้นน่ะอย่างที่เราไปหลายๆเจ้าเนาะเขาจะค่อนข้างเปิดกว้างถ้าQuality ของ Product นั้นดีจริงๆนะครับก็อยากให้เพื่อนๆที่เป็นอู่หรือกำลังคิดจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองก็นะครับพยายามทำไอเดียให้เป็นแบรนด์ของเราเองนะครับอย่าไปแบบ Copy เขาหรืออะไรประมาณนี้ก็คือให้มันเป็นแบรนด์ตัวเองเราสามารถที่จะขายออกเมืองนอกได้เพราะจากที่เราไปหลายๆที่เนี่ยคือตลาดหลักอยู่เมืองนอกหมดเลยครับ บ้านเราก็บางอย่างจริงๆตอนนี้เราสามารถที่จะมีไอเดียแล้วก็ใส่ลงไปในรถเราได้เยอะกว่าสมัยก่อนนะครับบางจุดที่เราอยากให้มันสวยงามเราสามารถเลือกให้มันเป็นบิลเลตได้นะครับซึ่งก็ถ้าเวลาเราไปใส่กระบะที่เขาเล่นกันสุดโต่งอยู่แล้วมันมากๆนะครับก็โอเคยังไงเดี๋ยววันนี้น่าจะกลับบ้านก่อนละกันนะครับให้เขาเก็บข้าวเก็บของก็ฝาก Ichiban Engineering ไว้ด้วยละกันถ้าใครไม่เข้าใจหรือสนใจยังไงก็เข้าไปที่แฟนเพจของเขาได้นะครับเดี๋ยวผมให้ไว้ในช่อง description อีกทีละกันนะครับ